สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชาเขียวหน้านิ่มค่ะสูตรเค้กสปันเนื้อนุ่มราดหน้าด้วยซอสชาเขียวหน้านิ่มหอมอร่อยทำง่ายจะทำทานเองหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาตีส่วนผสมเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือจากนั้นก็ใส่ไข่ค่ะแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองใส่ไข่เสร็จแล้วเราก็มาร่อนแป้งค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในโถส่วนผสมจากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อให้แป้งไม่ฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นก็นำไปเข้าเครื่องตีค่ะก่อนเปิดเครื่องตีให้ปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ขอบโถก่อนนะคะจากนั้นก็เปิดสปีดไล่จากความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีส่วนผสมสักประมาณ1นาทีถ้าเห็นว่ามีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันเกาะอยู่ตรงขอบก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะปาดส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็ตีต่อยาวๆค่ะเปิดสปีดไล่จากความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4-5 นาทีขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็หยุดเครื่องค่ะต่อไปเราก็จะเปิดสปีดความเร็วต่ำค่ะทยอยใส่นมลงไปเทลงไปเป็นสายจนกระทั่งนมหมดค่ะนมที่ใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะหรือรสธรรมชาติค่ะใส่นมเสร็จแล้วต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมค่ะจากนั้นก็ตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีเมื่อครบ1นาทีก็ทยอยใส่น้ำมันลงไปค่ะจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะใส่น้ำมันหมดแล้วก็ตีต่อให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณ1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนค่ะเมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องได้เลยค่ะส่วนผสมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นค่ะนำส่วนผสมที่ได้ไปตักใส่ถ้วยค่ะวันนี้จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ขนาด215 ml แต่ละถ้วยจะชั่งน้ำหนักได้ประมาณ 55-58 กรัมรวมน้ำหนักถ้วยนะคะได้ทั้งหมด8ถ้วยค่ะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คดูค่ะใช้นิ้วจิ้มลงไปถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็แสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะจากนั้นนำออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะระหว่างรอเค้กเย็นเราไปทำซอสชาเขียวหน้านิ่มค่ะจะใช้เป็นชาเขียวตรามือนะคะใส่ลงไป3ช้อนชาค่ะจากนั้นใส่น้ำร้อนลงไปประมาณ200 ml ค่ะใส่น้ำร้อนลงไป200 ml แล้วก็พักเขาไว้ประมาณ5นาทีเมื่อแช่จนครบ5นาทีเราก็นำถุงชาออกค่ะบีบเอาแต่น้ำนะคะเราจะใช้น้ำชาเขียวทั้งหมด150 กรัมค่ะต่อไปมาเริ่มใส่ส่วนผสมกันเลยค่ะก็จะมีน้ำเปล่านมข้นจืดน้ำชาเขียวใส่เพียง150 กรัมนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายจะใส่100 กรัมค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะให้หวานน้อยกว่านี้ก็ลดลงได้ค่ะตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งข้าวโพดละลายดีค่ะจากนั้นนำไปตั้งไฟค่ะจะเปิดไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะคนตลอดเวลานะคะคนเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นมีลักษณะเป็นริ้วตะกร้อและเดือดเบาๆแบบนี้ค่ะ
จากนั้นปิดไฟค่ะยกลงจากเตาแล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะจะใส่เป็นเนยสดรสจืดค่ะจากนั้นคนต่อจนกระทั่งเนยละลายหมดค่ะเมื่อเนยละลายหมดแล้วจะนำไปแช่ในชามที่ใส่น้ำไว้เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะคะแล้วก็คนเพื่อไล่ความร้อนค่ะวิธีนี้จะทำให้หน้าของเราไม่เป็นริ่มค่ะเสร็จแล้วก็พักหน้านิ่มไว้ให้อุ่นค่ะต่อไปเราก็จะนำซอสชาเขียวหน้านิ่มไปราดค่ะเราราดขณะที่ซอสอุ่นๆนะคะไม่เย็นสนิทค่ะถ้าพักไว้จนเย็นสนิทซอสอาจจะข้นเกินไปทำให้ราดซอสได้ไม่สวยค่ะราดซอสหน้านิ่มให้เสมอกับขอบถ้วยนะคะจะได้ไม่ล้นออกมาเวลาที่เราปิดฝาก็จะดูไม่เลอะเทอะด้วยค่ะราดซอสหน้านิ่มจนครบทุกถ้วยจากนั้นจะตกแต่งด้วยไวท์ช็อกโกแลตค่ะเสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ในตู้เย็นรอให้เซ็ตตัวแล้วก็นำมาทานได้เลยค่ะเค้กสปันชาเขียวหน้านิ่มสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากค่ะซอสที่ราดก็หอมอร่อยรสชาติหวานกำลังดีเข้ากันมากๆค่ะวิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะหากเพื่อนๆจะทำขายก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะวิธีการเก็บรักษาสามารถวางไว้นอกตู้เย็นได้ค่ะแต่ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะยืดอายุขนมของเราได้นานนะคะถ้าจะเก็บไว้ข้ามวันก็แนะนำให้แช่เย็นดีกว่าค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ